เยอรมนีประเทศที่ทรงอิทธิพลประเทศหนึ่งในโลกนับตั้งแต่การรวมชาติของรัสเซียและการก่อตั้งจักรวรรดิเยอรมันในช่วงปลายศตวรรษที่19เป็นต้นมาเยอรมนีก็มีบทบาทสำคัญในแผนที่โลกทั้งในช่วงสงครามโลกครั้งที่1และ2และแม้จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้แต่ก็ยังสามารถพัฒนาประเทศให้มีความก้าวหน้าในด้านต่างๆทั้งการศึกษานวัตกรรมและเทคโนโลยีมีภาคการผลิตและอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งมีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่และเป็นที่ยอมรับสูงสุดในยุโรปประชากรมีระบบสวัสดิการสังคมที่มีคุณภาพอับดุลเนทูบชวนไปทำความรู้จักกับบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติเยอรมันที่มีส่วนสำคัญในการคิดค้นและพัฒนาในด้านต่างๆทำให้เยอรมนีนั้นกลายมาเป็นรัฐที่มีบทบาทสำคัญในเวทีโลกใน9คนสำคัญชาวเยอรมันพลิกประวัติศาสตร์โลกโดยไล่เรียงตามช่วงเวลาที่เขาเหล่านั้นมีชีวิตอยู่ไปติดตามพร้อมกันครับ1. โจฮันเนส กูเทนเบิร์กในยุคปัจจุบันที่เราก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลสิ่งพิมพ์ในรูปแบบต่างๆมีการผลิตน้อยลงมากแต่เมื่อราว600 ปีก่อนการคิดค้นแท่นพิมพ์ของกูเทนเบิร์กบิดาแห่งการพิมพ์ที่ต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ได้เข้ามาเปลี่ยนโลกแห่งการเข้าถึงข้อมูลและความรู้ต่างๆไปตลอดกาลในช่วงเวลานั้นประเทศเยอรมนียังไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแต่กูเทนเบิร์กนั้นอาศัยอยู่ในดินแดนที่เป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในตอนกลางของยุโรปซึ่งเป็นพื้นที่ของประเทศเยอรมนีในปัจจุบันแท่นพิมพ์ของกูเทนเบิร์กสามารถจัดเรียงตัวอักษรโลหะได้ใหม่หลายครั้งและทำได้อย่างรวดเร็วส่วนหมึกที่ใช้พิมพ์ก็พัฒนาขึ้นมาใหม่มีส่วนผสมของน้ำมันเป็นหลักทำให้ได้ออกมาเป็นงานพิมพ์ที่คงทนและนั่นนำไปสู่การผลิตหนังสือได้เป็นจำนวนมากในเวลาที่น้อยกว่าการคัดลอกด้วยมือแบบเดิมสามารถทำซ้ำเอกสารตำราพระคัมภีร์ส่งผ่านความรู้ในด้านต่างๆได้อย่างกว้างขวางทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรมเกิดการปฏิวัติทางความคิดและเป็นส่วนหนึ่งของการฟื้นฟูศิลปะวิทยาการในยุคเรเนซองส์ 2. ฟริดริชมหาราชแม้ปัจจุบันเยอรมนีจะมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำสูงสุดไม่มีกษัตริย์ปกครองแต่ในประวัติศาสตร์อันยาวนานก่อนจะมาเป็นประเทศเยอรมนีล้วนมีกษัตริย์ปกครองดินแดนแถบนี้มาโดยตลอดและหนึ่งในกษัตริย์ที่ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้นำผู้ยิ่งใหญ่และส่งผลต่อเนื่องมาสู่การรวมชาติของเยอรมนีในเวลาต่อมาก็คือเฟเดริกที่ 2 แห่งรัสเซียหรือฟริดริชมหาราชซึ่งทรงพระชนชีพอยู่ในช่วงปี 1702 ถึง 1786 และปกครองรัสเซียอยู่นานถึง 46 ปีในเวลานั้นดินแดนเยอรมนีประกอบไปด้วยรัฐอิสระมากมายโดยรัสเซียก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ก็เป็นรัฐที่ทรงอิทธิพลอย่างมากในยุโรปกษัตริย์เฟเดริกที่ 2 ทรงเป็นตัวอย่างของกษัตริย์นักปรัชญาที่ผสมผสานระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เข้ากับการปฏิรูปและความก้าวหน้าทรงสนับสนุนเสรีภาพทางความคิดส่งเสริมการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมและวิทยาการต่างๆทั้งยังทำให้กองทัพของรัสเซียเป็นหนึ่งในกองทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรปและในอีกเกือบ100 ปีถัดมาเมื่อเกิดการรวมชาติเยอรมนีอย่างเป็นทางการในปี 1871 ทั้งกษัตริย์และนายกรัฐมนตรีแห่งรัสเซียก็ได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิและนายกรัฐมนตรีคนแรกของเยอรมนีร่วมกันพัฒนาเยอรมนีให้กลายเป็นมหาอำนาจของยุโรปในที่สุด 3. ลุดวิก ฟาน บีโธเฟนเป็นชาวเฟรมิชเชื้อสายดัชจากเบลเยียมที่มาตั้งรกรากในเยอรมนีเขามีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1770 ถึง 1827 เกิดที่เมืองบอนในครอบครัวนักดนตรีประจำราชสำนักพ่อของเขาหวังให้บีโธเฟนเติบโตเป็นนักดนตรีที่ยิ่งใหญ่เหมือนอย่างวูล์ฟกัง โมซาร์ทจึงสอนให้เล่นเปียโนออร์แกนและไวโอลินและสามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้ตั้งแต่ยังเล็กเมื่อเติบโตได้ย้ายมาใช้ชีวิตที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียศูนย์กลางของดนตรีคลาสสิกแห่งยุโรปในยุคนั้นขณะที่มีอายุได้26 ปีบีโธเฟนเริ่มมีปัญหาด้านการได้ยินในเบื้องต้นเขาปิดบังเรื่องนี้ไว้เป็นความลับและยังสามารถประพันธ์เพลงที่ถือเป็นแนวทางใหม่ในยุคนั้นออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมโดยใช้อุปกรณ์ขยายเสียงเป็นตัวช่วยบทเพลงของเขาแปลกใหม่เน้นเรื่องของการแสดงออกทางอารมณ์และจิตใจได้อย่างลึกซึ้งสร้างให้เกิดพลังงานใหม่ๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานชิ้นเอกอย่างซิมโฟนีหมายเลข 9 ที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากในการแสดงคอนเสิร์ตเพื่อบรรเลงเพลงนี้ในขณะที่เขาหูหนวกไม่สามารถได้ยินเสียงใดๆอีกต่อไปบีโธเฟนมีปัญหาสุขภาพเสมอมาตั้งแต่เด็กโดยนอกจากจะหูหนวกแล้วยังมีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารและจากโลกนี้ไปด้วยวัย57 ปีด้วยโรคตับแข็งซึ่งน่าจะเกิดจากพิษสุราเรื้อรัง
นอกจากบีโธเฟนแล้วเยอรมนียังมีผู้ประพันธ์เพลงคลาสสิกอีกหลายคนที่สร้างผลงานระดับโลกเอาไว้มากมายอาทิโจฮันเซบาสเตียนบาร์กโจฮันเนตบรามและริชาร์ดวากเนอร์เป็นต้น 4. พี่น้องตระกูลกริมถ้าพูดถึงเฉพาะชื่อของเจคอบและวินเฮมกริมหลายคนอาจจะนึกสงสัยว่าเขาทั้งสองคนนั้นเป็นใครมีคุณูปการต่อโลกใบนี้อย่างไรแต่หากพูดถึงผลงานนั้นรับรองว่าทุกคนจะต้องร้องอ๋อเพราะทั้งคู่นั้นเป็นผู้ให้กำเนิดเทพนิยายสุดคลาสสิกที่โด่งดังไปทั่วโลกที่ไม่ว่าเด็กคนไหนล้วนต้องรู้จักอย่างซินเดอเรลล่าสโนไวท์แฮนเซลและเกรเทลและราพันเซลอย่างแน่นอนครับงานเขียนของพี่น้องตระกูลกริมและเทพนิยายของพวกเขาอยู่เหนือจินตนาการอันเกิดจากการรวบรวมเรียบเรียงนิทานพื้นบ้านในช่วงศตวรรษที่ 19ให้กลายเป็นวรรณกรรมแฟนตาซีที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมและภาษาด้วยเทคนิคการเล่าเรื่องอย่างมีชั้นเชิงในนามของนิทานกริมที่มีเนื้อหาตื่นเต้นเร้าใจสร้างความประทับใจอย่างต่อเนื่องในทุกยุคทุกสมัยจนมีการนำไปผลิตซ้ำในภาษาต่างๆและปรากฏผ่านสื่อในรูปแบบอื่นอาทิการ์ตูนดิสนีย์และภาพยนตร์ในเวลาต่อมาในหมวดนักเขียนของเยอรมนียังมีนักเขียนที่โด่งดังระดับโลกอีกหลายคนอาทิโจฮันวูฟกังเกอเท่นักเขียนอันโด่งดังในยุคปลายศตวรรษที่ 18ที่มีทั้งผลงานด้านบทละครนวนิยายงานเขียนทางวิทยาศาสตร์และปรัชญาและแอนแฟรงค์เด็กหญิงที่บันทึกเรื่องราวในชีวิตจริงลงในไดอารี่เมื่อครอบครัวของเธอต้องพยายามหลบหนีจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 5. คาร์ล มาร์กซ์นักปรัชญาและนักเศรษฐศาสตร์ชาวเยอรมันที่มีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 19ผู้วางรากฐานแนวคิดคอมมิวนิสต์ให้กับโลกใบนี้ตามแนวทางของลัทธิมาร์กซิสต์ที่มีอุดมการณ์ทางความคิดในเชิงทฤษฎีว่าด้วยเรื่องของการสร้างให้เกิดความเท่าเทียมกันการไม่มีชนชั้นในสังคมมีการแบ่งปันทรัพยากรอย่างทั่วถึงเป็นการวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่เกิดขึ้นในระบบทุนนิยมงานเขียนทางวิชาการของเขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักการเมืองปฏิวัติแนวความคิดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในสังคมนำไปสู่การปฏิวัติของชนชั้นกรรมาชีพไปสู่แนวทางสังคมนิยมแนวคิดในระบบมาร์กซิสต์ยังได้ส่งอิทธิพลไปยังผู้นำคอมมิวนิสต์คนสำคัญทั้งของรัสเซียและจีนในเวลาต่อมาทั้งเลนินสตาลินและเหมาเจ๋อตง 6. ลีวาย สตราวส์เชื่อว่าชาวอับดุลเฮทูบส่วนใหญ่นั้นคงเคยมีกางเกงยีนส์ลีวายอยู่ในตู้เสื้อผ้ากันบ้างไม่มากก็น้อยครับแม้ลีวาย สตราวส์จะไม่ได้เป็นผู้คิดค้นกางเกงยีนส์ขึ้นมาเป็นคนแรกแต่ว่าเขาก็เป็นคนทำให้กางเกงยีนส์ที่เคยเป็นเสื้อผ้าสำหรับคนงานกลายมาเป็นสินค้าแฟชั่นยอดนิยมที่แพร่หลายไปทั่วโลกสตราวส์เป็นชาวเยอรมันที่ไปตั้งรกรากและทำธุรกิจในซานฟรานซิสโกรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาโดยผลิตชุดที่ทำจากผ้าเดนิมที่คนงานในเหมืองทองและชนชั้นแรงงานนิยมใช้ใส่ทำงานโดยเพราะมีความทนทานโดยสตราวส์ร่วมกับเจคอบเดวิสที่เป็นช่างตัดเสื้อริเริ่มแนวคิดเสริมความแข็งแรงให้กับกระเป๋ากางเกงที่มักฉีกขาดง่ายเพราะใส่เครื่องมือช่างด้วยการตอกหมุดทองแดงยึดกระเป๋าเอาไว้และมีการจดสิทธิบัตรอย่างเป็นทางการในปี 1873 จนกางเกงยีนส์ตอกหมุดทองแดงได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่คนงานก่อนที่ในเวลาต่อมาจะทำให้กางเกงยีนส์กลายเป็นสัญลักษณ์ของการแต่งกายที่สำคัญของวัฒนธรรมอเมริกันและทำการตลาดจนเป็นแบรนด์สินค้าที่เป็นที่ต้องการไปทั่วโลก 7. คาร์ล เบนซ์รถ Mercedes-Benz แบรนด์รถยนต์หรูจากยุโรปที่ใครหลายคนหมายปองมีที่มาจากคาร์ล เบนซ์นักประดิษฐ์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งรถยนต์แม้ในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 19นักประดิษฐ์จากหลากหลายชาติต่างพากันพัฒนาเครื่องยนต์กลไกที่สามารถนำพามนุษย์เดินทางไปอย่างที่ต่างๆได้เร็วกว่ารถม้าแต่ทว่าผู้ที่จดสิทธิบัตรและผลิตรถยนต์สันดาปที่ใช้น้ำมันเบนซินเป็นเชื้อเพลิงคันแรกของโลกได้สำเร็จก็คือเบนซ์และในการทดลองเดินรถยนต์3ล้อ Benz Patent Motorwagen ทางไกลเป็นครั้งแรกในปี 1888 เบอร์ท่าภรรยาของคราวได้ขับรถเป็นระยะทางถึง100กิโลเมตรซึ่งเป็นบทพิสูจน์สำคัญต่อสาธารณชนว่ารถยนต์เป็นยานพาหนะที่ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน 8. อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ผู้นำที่จุดชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 สงครามครั้งร้ายแรงที่การต่อสู้ลุกลามบานปลายไปในหลายประเทศและมีผู้คนล้มตายมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกจากเด็กชายที่เกิดในออสเตรียและมีความใฝ่ฝันจะเรียนทางด้านศิลปะ
กลับเบนเข็มมาสู่เส้นทางการเมืองจนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของพรรคนาซีในปี 1921 และเป็นนายกรัฐมนตรีปกครองประเทศในปี 1933 นำพารัฐนาวาให้เข้าสู่ระบอบเผด็จการหลังการฟื้นฟูประเทศที่บอบช้ำจากสงครามโลกครั้งที่ 1 ด้วยแนวคิดชาตินิยมแบบสุดโต่งที่ต้องการสร้างเผ่าพันธุ์อารยันที่อยู่เหนือกว่าชนชาติอื่นๆผนวกเข้ากับความฝังใจในการรังเกียจชาวยิวตลอดจนความสามารถทางวาทศิลป์และการสร้างโฆษณาชวนเชื่อได้หลอมรวมจนเกิดเป็นวิสัยทัศน์ที่จะสร้างจักรวรรดิไรซ์ที่ 3 เพื่อชาวเยอรมันและนำไปสู่การรุกรานดินแดนต่างๆในยุโรปขยายพื้นที่ลุกลามไปสู่การเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2และการสังหารหมู่ล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวทั้งหมดนั้นทำให้ฮิตเลอร์กลายเป็นศัตรูสำคัญที่ฝ่ายสัมพันธมิตรต้องการปราบปรามให้สิ้นซากและทำให้เขาเป็นที่จดจำในฐานะผู้นำเผด็จการอันเป็นสัญลักษณ์แห่งการสร้างความเสียหายแก่ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติชนิดที่ยากเกินกว่าใครจะเสมอเหมือนได้ 9. อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ด้วยเพราะมีเชื้อสายยิวและมีชีวิตอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ทำให้ไอน์สไตน์นักฟิสิกส์ผู้ยิ่งใหญ่ของโลกจำเป็นต้องเปลี่ยนสัญชาติและไปใช้ชีวิตบั้นปลายในสหรัฐอเมริกาแต่ชาติกำเนิดดั้งเดิมของเขาเป็นชาวเยอรมันและเคยดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ที่มหาวิทยาลัยเบอร์ลินเมื่อตอนอายุ 35 ปีไอน์สไตน์เผยแพร่สมการ E เท่ากับ mc ยกกำลัง 2ให้โลกได้รู้จักความอัจฉริยะของเขาตั้งแต่เขามีอายุเพียงแค่ 26 ปีซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างพลังงานมวลและความเร็วของแสงความรู้ความสามารถทางวิชาการของไอน์สไตน์ในการคิดค้นทฤษฎีสัมพัทธภาพพัฒนามาจากสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์รุ่นก่อนๆได้เริ่มต้นเอาไว้แต่ช่วยให้เราเข้าใจโลกและจักรวาลมากขึ้นไอน์สไตน์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์เมื่อปี 1920 และต่อมาก็มีผู้นำแนวคิดของเขาไปต่อยอดให้เกิดองค์ความรู้ใหม่ๆมากมายทั้งด้านการแพทย์การสื่อสารโทรคมนาคมและที่สำคัญคือพลังงานนิวเคลียร์และระเบิดปรมาณูที่สร้างความเสียใจให้กับไอน์สไตน์เป็นอย่างมากเพราะสิ่งที่เขาคิดค้นได้กลายมาเป็นอาวุธร้ายที่ทำลายผู้คนไปเป็นจำนวนมากเพราะโดยส่วนตัวเขาเป็นคนที่ต่อต้านสงครามนอกจาก 9 คนสำคัญชาวเยอรมันพลิกประวัติศาสตร์โลกที่เราได้กล่าวถึงไปแล้วชาวอับดุลเททูบรู้จักชาวเยอรมันอื่นใดที่เป็นบุคคลสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจอีกหรือไม่แบ่งปันข้อมูลกันในความเห็นได้เลยนะครับ